คือเขาคาดหวังไว้แล้วว่าลูกที่ดีสำหรับเขาว่าต้องเชื่อฟังเขาเขาพูดอะไรต้องทำตามใช่ต้องไม่ดื้อต้องไม่เถียงนั่นหมายความว่าก็ไม่ได้ไงไม่มีใครเป็นลูกที่ดีสักคนใช่แต่ถ้าสมมติทำความคิดออมอะถ้าลูกพูดว่าไม่แต่พ่อแม่ก็บอกว่ามึงต้องกินอันนี้คือเถียงกันปะเถียงมันเริ่มจากใครแม่สุดท้ายคำกตัญญูนี่แหละมันจะมาเป็นตัวที่แบบทำร้ายเราอะสวัสดีค่ะ Betty Story ในวันนี้กับประเด็นลูกที่ดีคืออะไรวันนี้คนที่จะมานั่งร่วมพูดคุยกับเรานั่นก็คือคุณออมค่ะสวัสดีค่ะกับเสียเบิร์ดท่าแพค่ะ คุณเบิร์ดคะคุณคิดว่าลูกที่ดีคืออะไรคะในความคิดของคุณเป็นลูกที่ไม่ทำให้พ่อแม่เดือดร้อนยังไงบ้างอะไรบ้างที่ทำให้พ่อแม่เดือดร้อนเช่นสร้างปัญหาให้เขาทางการเงินด้วยทางจิตใจด้วยอย่างเงี้ยลูกที่ดีเป็นแค่นี้พอแล้วใช่ไหมสำหรับความคิดมึงอาจจะต้องแบบเลี้ยงดูพ่อแม่ไหมต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ไหมมันขึ้นอยู่กับว่าเขาเลี้ยงเราอย่างไรมากกว่าแต่ว่าสแตนดาร์ดของนกอะลูกที่ดีอะคือการที่ไม่ทำให้พ่อแม่เดือดร้อนอะก็คือดีแล้วให้เขาสบายใจใช่ประมาณนั้นของออมล่ะของออมก็เหมือนกันง่ายมากลูกที่ดีสำหรับออมก็คือไม่สร้างความเดือดร้อนให้พ่อแม่ไม่ได้แบบว่าไม่ได้ติดยาเสพติดค้ายาหรือว่าแบบต้องสร้างเรื่องสร้างราวให้พ่อแม่ต้องไปจัดการไปเคลียร์ให้แบบโตแล้วอะไรอย่างเงี้ยลูกที่ดีคือทำให้พ่อแม่สบายใจอ่ะไม่ทำให้เขาต้องมาเป็นทุกข์กับการกระทำของเราว่าแค่เนี้ยแล้วสำหรับเบสอะไม่รู้ไงทำไมก็เลยมานั่งถามเพื่อนไม่ใช่ดิเอาในความคิดเห็นของเบสดิลูกที่ดีสำหรับของเบสอะคืออะไรถ้าเบสมีลูกคนหนึ่งคือเบสอะไม่รู้หรอกนะว่าลูกที่ดีอะของคนปกติคืออะไรเพราะว่าเบสรู้สึกว่าคำนี้คนที่จะนิยามอะว่าลูกเขาอะดีหรือไม่ดีอะนั่นคืออินดิวิวดพ่อและแม่แต่ละครอบครัวบางครอบครัวก็ expect ว่าลูกฉันจะต้องเรียนเก่งลูกฉันจะต้องแบบว่ามีหน้ามีตาในสังคมจะต้องแบบทำให้เขาแบบเชิดหน้าชูตาได้จบหมอเป็นวิศวะหรือว่าบางครอบครัวรู้สึกว่าลูกฉันจะต้องเป็นข้าราชการเพราะว่าฉันเป็นข้าราชการถ้าเกิดเขาเป็นข้าราชการได้ฉันจะสามารถคุยกับเพื่อนบ้านฉันได้เข้าใจป่ะอยู่ที่ว่าพ่อแม่โตมายังไงหรือลูกฉันจะต้องทำงานหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวได้นั่นหมายความว่าลูกที่ดีพ่อแม่เป็นคนกำหนดให้ใช่หรอกำหนดหรือคาดหวังเพราะอย่างกูเนี่ยกูไม่รู้สึกว่ากูอะเป็นลูกที่ดีในเพราะว่าอะไรถึงคิดว่าตัวเองเป็นลูกที่ไม่ดีเพราะว่าไม่ได้เป็นดั่งที่ใจเขาต้องการไงอย่างที่พ่อแม่กำหนดใช่แต่พอระยะเวลามันผ่านไปอย่างตอนเบสเป็นวัยรุ่นเนี่ยเบสคือลูกที่สารเลวมากเพราะว่าฉันมีชีวิตของฉันจะเป็นทอมฉันจะแบบว่าเที่ยวสำเร็จมีความคิดเป็นของตัวเองฉันแบบไม่เข้ากับใครเลยไม่มีใครในบ้านเข้าใจฉันเลยแต่ฉันมองออกไปฉันก็ไม่รู้สึกฉันเป็นคนที่ไม่ดีแต่ณวันนั้นฉันคือคนที่ไม่ดีสำหรับพวกเขาไงเขาแค่ไม่เข้าใจเปล่าใช่ไม่ใช่บอกไงว่าไม่ได้เป็นแบบที่เขาคาดหวังไม่ใช่ว่าเขาไม่เข้าใจเว้ยคือเขาคาดหวังไว้แล้วว่าลูกที่ดีสำหรับเขาว่าต้องเชื่อฟังเขาพูดอะไรต้องทำตามใช่ต้องไม่ดื้อต้องไม่เถียงนั่นหมายความว่าก็ไม่ได้ไงไม่มีใครเป็นลูกที่ดีสักคนใช่เพราะว่าสำหรับมืออย่างเงี้ยเถียงก็ออกความเห็นเราเถียงพ่อแม่ได้ไหมเถียงไม่ได้แต่ออกความเห็นได้เถียงแล้วอะไรที่แปลว่าเถียงคือแบบพ่อแม่บอกให้กินข้าวไม่กินแต่ไม่ได้บอกเขาเพราะอะไรแล้วสมมติว่าพ่อแม่สั่งให้ลูกกินสมมติว่ากูบอกว่าไม่เอายังไม่หิวแต่พ่อแม่บอกว่าต้องกินได้ไหมเราก็ต้องดูว่ามันถึงเวลาแล้วหรือยังแล้วถ้าเกิดเราไม่กินตอนนี้แล้วเราไปหิวตอนอื่นมันทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนไหมแต่ถ้าสมมติทำความคิดออมอะถ้าลูกพูดว่าไม่แต่พ่อแม่ก็บอกว่ามึงต้องกินอันนี้คือเถียงกันปะเถียงมันเริ่มจากใครแม่อันนี้แม่เถียงลูกไม่ใช่ลูกเถียงแม่เพราะว่าส่วนตัวแค่รู้สึกเฉยๆว่าถ้าแม่พูดว่ากินข้าวนะลูกตอนนี้ถึงเวลากินแล้วเพราะว่าถ้าเดี๋ยวหลังจากนี้ไปอ่ะสมมติเช่นหิวดึกแล้วและถ้าลูกหวีดอันนี้โอเคสอนว่าลูกผิดถ้าสำหรับเบนเลยนะลูกสามารถถามได้ไหมว่าอ้าวแล้วพ่อแม่ที่ดีล่ะคืออะไรไม่ได้สิทธินะบาปนะเราถามกลับได้ไหมว่าทำไมพ่อแม่ถึงแบบยูเป็นผู้ใหญ่แล้วยูอยากมีลูกขึ้นมาใช่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากความอยากของยูเว้ยยูอยากให้ลูกยูเรียนที่นี่คิดมาแล้วอยากให้ลูกเรียนที่นี่ดีกว่าวันนี้อยากให้ลูกเราแต่งตัวแบบนี้อยากให้ลูกไปทำกิจกรรมอันนี้อยากให้มีความสามารถพิเศษแบบนี้ไอความอยากของเขามันก็คือหวังดีกับคนคนนึงแหละเพราะนี่มันคือผลผลิตของเขาถูกต้องป่ะแต่ระหว่างทางที่อยากยูได้ทำความเข้าใจกับความเป็นตัวตนของคนคนนึงจริงๆไหมความเห็นส่วนตัวของนกนะคือนกไม่รู้ว่าครอบครัวคนอื่นเขาเป็นกันยังไงเว้ยแต่นกโดนเลี้ยงมาแบบว่าเฮ้ยเราจะต้องเชื่อฟังพ่อแม่เขาให้เราทำอะไรเราก็ต้องทำนกก็เลยเป็นแบบนั้นมาไงจนนกได้แบบมาเปิดโลกอย่างเงี้ยนกก็เห็นว่าครอบครัวคนอื่นเขาก็แบบไม่ได้เป็นแบบที่เราเป็นทั้งหมดนี่อะไรอย่างเงี้ยนกก็เลยเริ่มมีความแบบ
คิดเห็นที่ต่างออกไปกว่าเดิมไม่รู้ว่าสำหรับออมอะออมรู้สึกว่าลูกที่ดีอะเอาแค่ล็อกคำเนี้ยมาเป็นบรรทัดฐานไม่ได้อะเพราะมันคือการทำงานร่วมกันอะเข้าใจใช่ปะมันคือการร่วมมือระหว่างพ่อแม่แล้วก็ลูกเพราะแบบอย่างส่วนตัวของออมอะที่แบบแม่กับพ่อร่วมมือมากับออมโดยเฉพาะแม่เขาร่วมมือมาด้วยก็เลยรู้สึกว่ามันสมูทไปได้คือหมายถึงว่าอย่างเช่นที่จะได้ยินตลอดเวลาก็คือเป็นเด็กมีสิทธิ์อะไรมาสอนผู้ใหญ่แต่ในความคิดกูแค่รู้สึกว่าอ้าวก็สิ่งนี้ที่ผู้ใหญ่พูดอ่ะมันแปลกไปอ่ะมันแปลกเกินอ่ะแบบอย่างเช่นว่าพูดว่าเดี๋ยวนี้มึงมันจองหองนักนะใช่สิกูส่งมึงไปเรียนสูงเรียนดีๆอันนี้แม่กูไม่ได้พูดนะกูยกตัวอย่างเฉยแล้วกลับมาก็กลับมาดูถูกคนที่บ้านแต่เจตนาที่อยากส่งให้ไปเรียนในโรงเรียนที่ดีอยู่ในสังคมที่ดีมีเพื่อนที่ดีก็เพื่อให้มาช่วยพัฒนาต่อยอดทั้งตัวชีวิตลูกเองแล้วก็ครอบครัวหรือเปล่าแล้วก็ไอความคิดเนี้ยที่มีว่าลูกจองหองลูกเปลี่ยนไปลูกกลับมาดูถูกพ่อแม่อันนี้มันเป็นความกลัวของคนพูดที่เป็นพ่อแม่หรือเปล่านึกออกใช่ป่ะมันไม่ใช่เจตนาของลูกอ่ะไม่หรอกมันส่วนใหญ่อ่ะคนที่มีปัญหาก็คือเคยได้ยินมาเยอะนะกับเพื่อนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเหมือนแม่มีความคิดแบบนี้แล้วลูกมีความคิดแบบนี้แม่ไม่ได้ยอมรับฟังความคิดลูกเพราะรู้สึกว่าแบบก็ฉันต้องการแบบนี้ส่วนลูกรู้สึกว่าแบบไม่แม่แต่มันก็ต้องเป็นแบบนี้สิก็เหมือนฉันก็ไปเรียนนู่นนี่นั่นนะเราต้องเป็นแบบนี้สิแม่มันถึงจะถูกต้องแม่รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มึงไม่ฟังกูแล้วใช่ไหมมึงมันจองของนักนะอย่างเงี้ยก็จะถือว่าแต่คือแบบเฮ้ยมันแปลก็เข้าอยู่อ่ะไม่ได้รับฟังความคิดของเขาเพราะอยู่ก็รู้สึกว่าด้วยความเป็นแม่ฉันพูดอะไรลูกก็ต้องฟังฉันสิหรืออย่างเช่นแบบอาจจะเตือนอย่างเงี้ยแหละพวกด้วยความรักด้วยความเป็นห่วงหรือบางทีเขาเตือนเราแต่เรามีความรู้สึกว่าไม่ใช่เราไม่ได้เจตนาอย่างนั้นยกตัวอย่างจากการเตือนมาสักหนึ่งสิเบสเอาง่ายๆเลยเพิ่งคุยกับพ่อเบสเลยล่าสุดพ่อเบสน่าจะได้เห็นคลิปที่ตัดมาของ Unconditional Love เรื่องที่แบบว่ากูไม่อยากให้พ่อกูตายเพราะความทุกข์เพราะกูแค่รู้สึกแบบเขามันนั่งเป็นห่วงชีวิตกูมากเกินไปถ้าอยู่ดีกูสักแบบกูสลีปมาแล้วเขาจะรู้สึกว่ากูจะยุ่นนี่นั่นยังไงวันนั้นนั่งคุยเล่นนู่นนั่นทันพ่อเขาก็เลยเลสประเด็นนี้ขึ้นมาเพราะแบบเนี่ยพูดถึงเรื่องสักเนี่ยยากุซ่าที่ญี่ปุ่นน่ะคนก็กลัวคนก็เคารพกันแต่ยากุซ่าเข้าไม่ได้ทุกที่นะเข้าออนเซ็นไม่ได้นู่นนี่นั่นไม่ได้ถ้าเรื่องสักมันเป็นเรื่องที่ดีจริงอ่ะทำไมเขาถึงไม่ยอมรับเนี่ยก็เลยพูดกับพ่อไปว่าพ่อคือเบสเข้าใจความเป็นพ่อกับแม่เว้ยคือต้องการที่จะให้ลูกมีโอกาสแบบ100%เต็มคือไม่อยากให้ลูกขาดโอกาสอะไรไปเลยในชีวิตเขาแต่ถ้าเจ้าตัวเขาตัดสินใจว่าเขาอยากทำสิ่งเนี้ยแล้วเขายอมรับได้กับโอกาสที่มันจะเสียไปเว้ยในชีวิตเขาคือต้องปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นเว้ยเพราะมันคือร่างกายแล้วตัวของเขาเพราะสุดท้ายแล้ววันนึงที่อยู่ไม่อยู่แล้วอะมันก็คือตัวเขาอยู่ดีพ่อผมเข้าใจเลยนะเว้ยแต่บางคนเขาก็ไม่เข้าใจไงนกว่ามันเป็นเพราะ generation gap หรือเปล่าแต่ถ้ามองอย่างในมุมของพ่อเบสอะสำหรับเราอะเรารู้สึกว่าต่อให้เป็น generation gap ที่มันกว้างมากแต่พ่อเป็นคนที่เปิดใจมากๆเขาเปิดใจรับฟังคือพ่อเบสอะเป็นคนที่เข้าสังคมเว้ยเขาเจอคนหลายรูปแบบโอกาสที่เขาจะได้พัฒนาหรือเห็นอะไรแบบหลายๆอย่างในโลกเนี้ยมันมากกว่าคนที่เขาแบบอยู่แต่บ้านเป็นพ่อแม่ที่เกษียณแล้วก็มีความคิดเดิมๆกรอบเดิมๆที่เขาเคยถูกทำมาแบบนี้เหมือนกันด้วยแต่นกอย่าลืมว่าบางคนนะผู้ใหญ่บางคนที่เจอคนเยอะอาจจะแบบมียศถาบรรดาบางคนเขาอีโก้ก็เป็นส่วนเขาก็ไม่ฟังคือมันก็ทั้งสองแบบบอกเลยว่ามันไม่สามารถเจาะจงได้ว่าลูกที่ดีคืออะไรเว้ยเพราะคนที่จะ definition สิ่งนี้คือพ่อแม่ของเขาเว้ยเราสังเกตเห็นหลายคนเลยหลายๆครั้งพ่อแม่ทำลายลูกโดยไม่รู้ตัวทั้งทางร่างกายและทางคำพูดไม่รู้นะว่าอยู่บ้านอะสอนกันมายังไงแต่ออกมาข้างนอกสิ่งที่ทำคือขู่หรือไม่งั้นก็ตีขู่แบบอย่าทำอย่างนี้นะไม่งั้นกลับไปโดนแน่ถ้าพูดอย่างนี้แสดงว่า 100% อยู่บ้านมันโดนมันโดนกลัวแล้วไม่อยากกลับมาแล้วมันต้องโดนทุบมันต้องโดนตีบางบ้านที่เจอเหมือนตอนที่เราไปแบบเบบี้ชาวเวอร์หรือว่างานวันเกิดลูกเฮียแบงค์อย่างเงี้ยเด็กทุกคนน่ารักมากไม่มีใครร้องเลย 3-4 ชั่วโมงทุกคนน่ารักมากแล้วเราสังเกตเห็นเลยว่ามันเกิดจากการที่พ่อแม่พูดคุยแล้วให้เหตุผลแล้วสื่อสารกับเด็กแบบมนุษย์อ่ะไม่ใช่แบบปลูกฝังเด็กด้วยความกลัวเพราะว่าสุดท้ายแล้วสำหรับเราอ่ะปลูกฝังเด็กวันนี้ด้วยความกลัวแล้ววันที่เขาไม่ได้อยู่กับคุณนะเขาไม่กลัวแล้วเขาจะทำอะไรก็ได้หรอนึกออกใช่ปะเนี่ยเหมือนที่ทุกคนเห็นอย่างเงี้ยทุกคนโตมาอย่างเงี้ยมีปมทุกวันนี้เราต้องแก้ปมกันอยู่แล้วปมหลักๆเลยที่คิดว่าเกิดจากเรื่องอื่นสุดท้ายย้อนกลับไปครอบครัวทั้งนั้นครอบครัวเพราะว่าสุดท้ายพ่อแม่คือไอดอลของเด็กก็ถึงได้บอกไงว่าสถาบันครอบครัวสำคัญเด็กมันแบบเกิดมามันไม่มีใครมันก็มีแค่พ่อแม่ปะพ่อแม่จะใส่อะไรลงไปในเด็กก็ได้ไหมใช่แล้วความกตัญญูอีกอันนี้พ่อแม่บางคนนะไม่ใช่ทุกคนนะบอกว่าลูกไม่กตัญญู
อักตันยูแต่ไม่ได้มองว่าเขาอาจจะไม่ได้อยาก ก่อนหน้านี้ฉันไปทำรีเสิร์ชมาเลยนะตอนนี้ฉันไปนั่งฟังมันนั่งคุยกันจะมาอยู่โบโบเบ้ไม่ได้เขาพูดกันเลยเว้ยว่าแบบว่าจริง ๆ แล้วอ่ะระบบกตัญญูอกตัญญูเนี่ยมันคือระบบเจ้าหนี้ลูกหนี้เว้ยโดยที่พ่อแม่ไม่รู้ตัวมันคือกลายเป็นว่าสิ่งที่เขาให้เราความอยากที่คุณพูดไปเมื่อต้นคลิปอะเขาอยากให้เราเรียนอันนี้เขาอยากให้เรามีชีวิตแบบนี้เขาอยากให้เราเรียนสูงเขาอยากนู่นนี่นั่นแต่อยู่ต้องรีเทิร์นเขาด้วยความกตัญญูไงเข้าใจปะความอยากทั้งหมดที่เขามีอะไม่ได้ให้แบบเปล่าๆนะไม่ได้เหมือนที่กูให้มาคือแบบเปล่าๆนึกออกปะมันก็คือแบบให้และสักวันอยู่ต้องกตัญญูกับเขาคือให้พร้อมความคาดหวังไม่และการให้ความกตัญญูเนี่ยความกตัญญูนี่มันมีอะไรที่เห็นเป็นภาพได้ไหมอย่างเช่นคือ definition ของเขาว่ากตัญญูอ่ะคือนกมองมันไม่ได้เป็นแบบไม่ดีนะเว้ยจริงๆแล้วความกตัญญูมันคือการที่ใครสักคนมีพระคุณกับเราหรือมีบุญคุณกับเราแล้วเราตอบแทนสิ่งที่เราได้รับมานั้นให้กับเขาไม่จำเป็นจะเป็นพ่อแม่ด้วยซ้ำอันนี้คือความกตัญญูไม่ได้รู้สึกในความคิดของแบบนั้นเว้ยอย่างกูรู้สึกแค่ว่าแบบการที่คนนึงเขาจะกตัญญูหรือไม่กตัญญูอ่ะมันต้องเกิดจากความรักก่อนอยู่ให้ความรักเขาแบบไหนอยู่ก็จะได้รับความรักแบบนั้นกลับมาอยู่เลี้ยงดูเขาแบบไหนเมื่อเขาโตไปเขาก็จะให้ความรักอยู่หรือก็อยากจะดูแลอยู่แบบนั้นบางครอบครัวพ่อแม่อาจจะแบบไม่ได้มีเงินเยอะแต่ในมุมของกูอะถ้าเกิดสมมติกูเป็นลูกแต่ว่าพ่อแม่ก็คือคนที่ไม่ได้วางแผนการเงินมาหรือเปล่าถ้าในเจนนี้เราจะต้องรู้จักวิธีการวางแผนการเงินแน่ๆแหละแต่คนเจนก่อนไม่เข้าใจเรื่องนี้ก็คือฉันมีลูกจะต้องโตทันใช้เพราะเมื่อฉันแก่ตัวไปจะได้มีคนดูแลฉันแต่คนเจนเนี้ยเขาก็จะเปลี่ยนความคิดแล้วว่าเราจะต้องแก่ไปไม่เป็นภาระใครเราต้องวางแผนทางการเงินซึ่งเป็นคนละเจนกันแต่ความกตัญญูก็คือเราก็จะต้องดูแลเขาตามที่เราไหวด้วยเว้ยแบบไม่กดดันนะแล้วเราก็อยากทำอันนั้นคือความกตัญญูเข้าใจฟีลป่ะใช่เพราะอันนี้เห็นเคสน้องที่ออฟฟิศกลายเป็นว่าคนที่หาได้ก็ต้องหาอยู่อย่างนั้นพ่อแม่แบบมีลูกหลายคนอันนี้ยกตัวอย่างนะเขามีลูกหลายคนทีนี้น้องที่ออฟฟิศเป็นเหมือนน้องสาวคนเล็กแล้วก็มีพี่ชายทีนี้พี่ชายไปมีครอบครัวแต่พี่ชายก็ไม่ได้ทำงานที่จะมีเงินมาหาเลี้ยงครอบครัวได้แล้วมีลูกทีนี้พี่ชายก็เลยเอาลูกเนี่ยไปให้ปู่กับย่าคือพ่อแม่เขาเลี้ยงที่ต่างจังหวัดแต่พ่อแม่ก็ทำไร่ไม่ได้มีรายได้สูงมากพอที่จะมาจุนเจือคนที่มาอยู่ด้วยกลายเป็นว่าน้องสาวคนเล็กเนี่ยที่เป็นน้องที่ออฟฟิศเนี่ยต้องทำงานหาเงินมีรายได้มากกว่าคนอื่นก็เลยต้องแบ่งให้แม่แล้วแม่ก็ไป manage เอากลายเป็นเสาหลักของคนที่ไม่ใช่แค่พ่อแม่แหละของพี่ชายเมียพี่ชายหลานลูกพี่ชายแล้วน้องเขาจะมีอนาคตยังไงอะเมื่อไหร่น้องเขาจะมีเงินเก็บอะอันนี้เป็นแบบ mindset ที่ผิดไปหมดแล้วไม่ให้ก็เอาละแม่ก็ดึงดราม่ามาแบบเราก็ต้องสงสารนะแม่ร้องไห้ร้องกินไม่พอสมมติแม่โทรบอกกินไม่พอทำไงอะแม่ก็เลยฉันไม่ค่อยกินแล้วเดี๋ยวทุกคนจะได้กินคนเราเห็นแม่เราแล้วเราอยู่อย่างเงี้ยแล้วเรายังมีกินอ่ะเราจะไม่แบ่งก็ไม่ได้ปะมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันก็วนเวียนสุดท้ายความกตัญญูนี่แหละมันจะมาเป็นตัวที่แบบทำร้ายเราอ่ะเข้าใจปะแต่ก็แค่งงเฉยๆว่าสมมติถ้าอย่างเงี้ยถ้าพูดว่าถ้าน้องเขาไม่ให้น้องเขาไม่กตัญญูและไอ้ลูกชายที่มาเกาะกินอยู่เนี่ยมันกตัญญูอะไรอ่ะนกว่าเขาใช้ความกตัญญูเป็นเครื่องมือมากกว่าคนพวกเนี้ยเขาไม่รู้เว้ยแล้วพอต้านบาปอีกไม่รู้จักบุญคุณวิบากเขาหรือเปล่างงเลยเพราะถ้ากูเป็นน้องคนนั้นกูพูดว่าใช่คือแม่คลอดฉันแต่ฉันเนี่ยไม่ได้คลอดพี่ชายฉันเพราะฉะนั้นน่ะไปหางานทำค่ะต้องช่วยกันค่ะแต่คือเขาก็จะไม่ได้มี mindset อย่างนี้เขาจะไปคิดว่าครอบครัวคนที่หาได้ก็เธอทำได้เขาทำไม่ได้เราต้องเนื่นนี่เขาไม่พยายามมันไม่มีใครทำไม่ได้มันแค่ไม่พยายามว่าหลายๆเคสอะคือแบบดีเท่าไหร่ก็ไม่พอฉันว่าฉันดีแล้วนะแต่ฉันยังดีไม่พอเพราะถึงบอกไงว่าคนที่บัญญัติว่าลูกฉันดีไหมคือคนที่เป็นพ่อแม่อยากให้ทุกคนที่อยู่ในสถานการณ์เนี้ยแบบเนี้ยนะที่แบบไม่พอแบบเหนื่อยมากเลยหรืออะไรก็แล้วแต่หยุดก่อนเลยหันกลับมามองตัวเองก่อนใช่หยุดกลัวบาปกรรมเซตเลยว่าเราช่วยเขาได้เท่าไหร่ที่เหลือยังไงคือต้องบอกก่อนนะเพราะว่าเนี่ยมาจากบ้านที่แบบพ่อแม่แบบว่าไม่เป็นไรเลยลูกใช้ชีวิตเลยลูกเดี๋ยวเขาหาจัดการตัวเองนู่นนี่นั่นลูกไปใช้ชีวิตเลยเพราะว่าเขาไม่อยากเบียดเบียนลูกเพราะเขาก็เข้าใจว่าในวันที่เขาเป็นพ่อแม่แล้วเนี่ยเขามีลูกมาลูกโตเขาก็เคยอยู่ในช่วงอายุแบบนี้เหมือนกันเขาหาเงินเขามีรายได้เท่านี้ถ้าเขายังดึงของลูกไม่หยุดเมื่อไหร่ลูกจะตั้งตัวได้แล้วถ้าลูกยังตั้งตัวไม่ได้สักทีวันที่เขาไม่อยู่เขาก็เป็นห่วงแต่ถ้าในวันนี้เขาช่วยเหลือตัวเองได้แล้วลูกหาจนตั้งตัวได้แล้วสุดท้ายแล้วมันหมดห่วงแล้วเว้ยเผลอเหลือไปแบ่งเขาด้วยนะใช่เผลอเหลือไปแบ่งวันที่เขาป่วยวันที่เขาอายุเยอะแล้วเจ็บไข้ได้ป่วยแต่ถ้ายังดึงกันแบบนี้แล้วก็มันก็ไม่มีทางไปไหนได้ใช่แล้วทวงถามว่าถ้าเขาไม่สะดวกจะให้ไปพูดจาไม่ดีกับเขาอีกหมดกำลังใจอีกคน
คนเราทุกคนไม่ต้องเด็กละมึงรักพ่อแม่ตัวเองเว้ย ใช่ เวลาพ่อแม่โทรมาด่ามาสาปแช่งมาอะไรมึงเสียใจกันหมด มันเสียกำลังใจในการที่จะไปทำงาน จะสร้างอนาคต จะไปใช้ชีวิตต่ออย่างที่ชอบพูดว่าคำพูดพ่อแม่ศักดิ์สิทธิ์พ่อแม่เป็นพระในบ้านท่าน ถ้าท่านเป็นพระในบ้านท่านก็อย่าพูดอะไรไม่ดีสิ พระเนี่ยจะไม่พูดจาไม่ดีนะ เริ่มจากพระจะไม่พูดจาไม่ดีก่อน ใช่ ว่าอย่างแรกเลยนะ พ่อแม่ต้องยอมรับก่อนว่าตัวเองอ่ะคือคนหนึ่งคนเว้ย ใช่ คำว่าพ่อหรือแม่ไม่ได้แปลว่ายูมีอะไรเหนือกว่าคนอีกคนนึงยูไม่ได้ถูกไปหมดซะทุกเรื่องยูมีอารมณ์ยูมีความรู้สึกยูมีความอยากยูมีชีวิตของยูสามารถทำผิดยูสามารถปรับความเข้าใจได้ยูสามารถขอโทษได้ยูสามารถรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นได้ ใช่ มันเท่ากัน แล้วครอบครัวมันคือความรักอยู่แล้วเว้ยเพราะฉะนั้นสมมุติคนในครอบครัวเราทำพลาดทำผิดไปเราบอกหรือแม้แต่เป็นการต่อว่ากันเหมือนเราโตมาด้วยที่การพ่อแม่ว่าแต่สุดท้ายถ้ามัน end up ด้วยความรักความหวังดีผิดก็แก้ทุกคนพร้อม รับฟังอะไรเงี้ย คุยกันกลับอยู่แล้วเว้ย คือครอบครัวมันต้องเป็นที่ที่เราปลอด เซฟ ภัย โซน คุยกันได้จริงๆ ใช่ เลย คือเขาก็ไม่ได้มีคู่มือนะว่าพ่อแม่ที่ดีไหมว่าเป็น1 2 3 4เพราะว่าเขาก็โดนหล่อหลอมมาจากสิ่งที่เขาได้รับ ใช่ไง มา ใช่ไง แล้วอย่างเงี้ยเราจะมีโซลูชันให้เขาไหมว่าแบบจริง ๆ แล้ว อันนี้ส่วนตัวนะ เอาแบบที่กูฟังพระอาจารย์วอมาไหม บอกแล้วทำรีเสิร์ช ไม่แบบสำหรับเราอย่างเราโตมา เราเชื่อว่าทุกคนก็ต้องเป็นเว้ยว่าฉันไม่ชอบเลยให้คนคนนี้ทำแบบนี้กับฉัน เพราะฉะนั้นฉันก็จะไม่ทำแบบนี้กับคนอื่น แต่มันก็จะมีคนอีกประเภทนึงว่าอีนี่ทำกับกูแบบนี้เหรอ ได้เดี๋ยวกูหาเหยื่อก่อน กูเจออยู่แล้วทำมันก็ไม่ได้เข้าใจปะมันไม่ใช่ว่าเธอรับมายังไง แล้วมันอย่างนั้นมันต้องมีพัฒนาการสิวะถ้าไม่รู้วันนี้รู้ได้เลยว่าเราก็แค่พัฒนาแล้วแค่ปรับคือชีวิตมันต้องปรับไปเรื่อยๆ หรือว่าคนที่เป็นพ่อแม่ควรเริ่มต้นตั้งแต่วันเนี้ยลองมานั่งรีวิวตัวเองก่อนว่าเฮ้ยเราเป็นพ่อคนแม่คนแล้วเรามีลูกคนเนี้ยเราอยากให้ความรักลูกคนเนี้ยยังไงมองเห็นเขาเจริญเติบโตในแบบไหนแล้วเราก็ต้องเข้าใจเขาแล้ว respect เขาด้วย ใช่แล้วระหว่างที่ท้องเริ่มได้เลยเริ่มจากเข้าใจผัวก่อนได้เลยผัวก็เข้าใจเมียก่อนได้เลยคือเพราะสุดท้ายแล้วมันไม่ใช่แค่พ่อแม่ลูกนะแต่มันคือการที่เป็นมนุษย์อยู่ร่วมกันอย่างเงี้ยเข้าใจธรรมชาติของเขาเขาเป็นคนแบบนี้เขาไม่เหมือนเรา respect เขาเว้ย คนเจนเก่าก็จะชอบคิดว่าสิ่งที่ตัวเองได้รับมามันสิ่งที่ถูกต้องที่สุด ใช่ แต่จริงๆบนโลกเนี้ยไม่มีสิ่งที่ถูกและสิ่งที่ผิดเว้ย ใช่ ทุกคนอ่ะคือไม่มีใครเพอร์เฟกต์สมบูรณ์แบบเว้ยเพราะฉะนั้นอ่ะเราอ่ะพอเขาพูดอะไรออกมาถึงอ่ะเราต้องมากลับมาคิดก่อนอย่างเด็กเนี้ยสมมติเราเคยไปเจอตัวอย่างหนึ่งมาว่าเขาอาจจะแบบทะเลาะกันในบ้านแล้วลูกพูดขึ้นมาว่าก็ไม่ได้ขอมาเกิดปะพ่อแม่เจ็บคือคำนี้คือแบบพ่อแม่เจ็บมากแบบรู้สึกว่ามึงเนรคุณคำถามคือทำไมไม่ย้อนกลับมาดูตัวเองก่อนว่าทำไมเขาถึงมีความคิดว่าเขาไม่ได้ขอมาเกิดล่ะลูกอ่ะเขามีวุฒิภาวะต่ำกว่าเราอยู่แล้วเว้ยเราต้องคิดแบบนี้ก่อนแล้วเราก็เริ่มที่ตัวเราส่งต่อไปให้เขาอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าเราสามารถสรุปประเด็นอะไรได้ไหมก็คิดว่ามันก็คงไม่มีคำจำกัดความตายตัวว่า ไม่มีสูตรสำเร็จ ลูกที่ดีหรือพ่อแม่ที่ดีควรจะเป็นยังไง แต่ละครอบครัวต้องนั่นแหละพูดคุยกัน ใช่ เข้าหากัน แล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่แบบอาจจะแบบรู้สึกกดดันรู้สึกไม่มีใครหรือว่าโดนทั้งการทำร้ายร่างกายทั้งจากคำพูดแล้วก็ทำร้ายร่างกายแบบการกระทำแบบอยากให้ทุกคนแบบรู้ว่าไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วก็พยายามดึงตัวออกมาแบ่งแยกให้ออกว่าแบบฉันมีทางเลือกมากกว่านี้นะถ้าพ่อแม่เขาเป็นแบบนี้เราจะมีชีวิตของเราได้ยังไงเราก็แยกตัวออกมาแล้วพยายามหาทางมีชีวิตของเราแต่เราสามารถจัดวางเขาอยู่ใน ส่วนหนึ่งของชีวิต ส่วนหนึ่งของชีวิต ที่ไม่ใช่ ได้ ทั้งหมด แต่ไม่ใช่ทั้งหมดไม่ใช่เจ้าชีวิตคือความกตัญญูมันคือสิ่งที่เราต้องตอบแทนบุญคุณเราไม่จำเป็นต้องไปแบกชีวิตใครลองนึกภาพดูว่าเฮ้ยถ้าเกิดเรามีคนที่ให้กำเนิดเรามามีคนที่เลี้ยงดูเรามาหลายคนอย่างเงี้ยเราจะบั้งแบกทุกคนก็ไม่ไหวไงเราก็ตัวเองเราก็จะไม่รอดแล้วถ้าเกิดใครที่อยู่ในจุดที่แบบรู้สึกเหนื่อยมากๆรู้สึกแบบชีวิตจะไปต่อยังไงให้ลองกลับมาคุยกับตัวเองก่อนว่าเฮ้ยเราอะรับผิดชอบชีวิตของเราเองตอนเนี้ยยังไงแล้วเราถึงจะไปสามารถรับผิดชอบชีวิตคนอื่นได้วันนี้ก็ประมาณนี้พบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะสำหรับคนที่ชอบคอนเทนต์ของช่อง Betty Story ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งตอนนี้ทาง YouTube ก็มีปุ่ม Thanks ข้างล่างนี้สำหรับคนที่ต้องการจะซัพพอร์ตช่อง Betty Story ก็สามารถกดได้เลยนะคะบ๊ายบาย